ดีครับเช้านี้ก็แดดออกแล้วครับก็มาดูกระบอกดักปลาของเรากันนะครับช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับน้ำทะเลยังแดงอยู่นะครับก็เป็นน้ำจืดนะครับลงมาในทะเลฮะช่วงฝนตกหนักนะครับอันนี้เนี่ยมันก็คือเบ็ดนะครับเบ็ดของเรือเบ็ดนะครับที่ว่าผมถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับเป็นคันเบ็ดที่ว่าชาวประมงเข้ามาปักกันไว้นะครับเนี่ยครับเพื่อนครับเขาก็จะปักเป็นทางไปเลยนะครับยาวๆนะครับเป็นร้อยๆคันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาหรือได้อะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับนะครับเพื่อนๆครับปลาดุกทะเลนะครับวันตื่นเยอะ
2 ตัวเลยนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ฮะปลาดุกทะเลตัวใหญ่เลยนะครับเพื่อนครับก็ได้ปลาดุกทะเลเพิ่มนะครับแล้วก็มีกุ้งกล้ามกรามมาอีก1 ตัวนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวไปดูที่หมายข้างนอกอีกกันนะครับก็ได้ปลาดุกทะเลนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับตอนนี้ก็พายุฝนมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับนู่นครับมืดตึบเลยนะครับด้านหลังนะครับมาอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็ได้ปลาดุกทะเลมาอีก1 ตัวนะครับเพื่อนๆครับไอ้พายุฝนก็มาแล้วนะครับกำลังมาเลยนะครับตอนนี้ฮะตอนนี้ก็ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับพายุมานะครับขาวหมดเลยนะครับนู่นครับมองไม่เห็นแล้วนะครับฝั่ง ต
นี้ก็ได้ปลาดุกทะเลนะครับกับกุ้งกล้ามกรามอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆครับจุดสุดท้ายนะครับก็ได้ปลาดุกทะเลนะครับตัวใหญ่นะครับ1ตัวนะครับก็บรรยากาศฝนตกนะครับตอนนี้ตกทั่วไปแล้วนะครับทั้งทะเลเลยนะครับรอบด้านเลยนะครับครับเพื่อนๆครับและการหาปลาของเราในวันนี้นะครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะครับพายุมาแล้วนะครับช่วงเช้าออกมาเนี่ยพอมีแดดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นพายุฝนแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีนะครับมีกุ้งนะครับกุ้งแม่น้ำนะครับวันนี้ก็เข้ามา3ตัวนะครับครับแล้วก็วันนี้ครับได้ปลาดุกทะเลนะครับหลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆครับมีตัวใหญ่ๆด้วยนะครับปลาดุกทะเลครับวันนี้นะครับพอได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ